เชื่อว่าหนึ่งในคำถามยอดฮิตของผู้สูงวัยตอนนี้ก็คือควรจะฉีดวัคซีนโควิด -19 ไหมฉีดดีหรือไม่ฉีดดีสูงวัยใจแซบคลิปนี้นะคะจึงขออนุญาตนำข้อมูลจากเพจไทยรู้สู้โควิดมาบอกกล่าวกันค่ะเพื่อประกอบในการตัดสินใจของทุกคนนะคะแต่ก่อนที่จะไปติดตามรายละเอียดอย่าลืมค่ะช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็สาระดีๆค่ะ5 คำถามทำไมสูงวัยต้องฉีดก่อนคำถามที่ 1 ทำไมประเทศไทยกำหนดให้คนอายุ 60 ปีขึ้นไปได้ฉีดวัคซีนก่อนคำตอบค่ะจากสถิติพบว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนะคะมีอัตราป่วยหนักหรือเสียชีวิตจากโควิดมากกว่าวัยอื่นๆค่ะซึ่งข้อมูลนี้สอดคล้องกับอีกหลายๆประเทศค่ะ2. ป้องกันตัวเองอย่างดีแล้วเนี่ยยังจำเป็นต้องฉีดวัคซีนอีกไหมคำตอบก็คือจำเป็นค่ะเพราะการฉีดวัคซีนช่วยป้องกันตัวเองไม่ให้ป่วยหนักแล้วยังช่วยป้องกันคนรอบข้างที่เรารักอีกด้วยนะคะ 3. ให้ลูกหลานที่บ้านฉีดก็พอคนสูงวัยไม่ต้องฉีดก็ได้หรือเปล่าคำตอบถึงแม้ว่าคนในบ้านที่ฉีดแล้วก็ยังสามารถแพร่เชื้อได้ค่ะดังนั้นคนสูงวัยยังมีโอกาสติดเชื้อและเสี่ยงป่วยรุนแรงด้วยค่ะข้อ 4 จริงไหมวัคซีนไม่ได้ฆ่าเชื้อฉีดแล้วก็ยังต้องระวังการติดเชื้ออยู่ดีคำตอบก็คือจริงค่ะวัคซีนเพียงช่วยให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันไม่ให้เราป่วยหนักแต่ยังไม่มีข้อมูลเพียงพอว่าสามารถป้องกันการติดเชื้อได้มากน้อยแค่ไหนดังนั้นก็ยังต้องระวังการติดเชื้ออยู่ดีค่ะและ 5 ผู้สูงอายุฉีดวัคซีนแล้วออกไปข้างนอกได้หรือเปล่าแล้วยังต้องสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือไหมคำตอบก็คือผู้สูงอายุที่ฉีดวัคซีนแล้วจะทำให้ออกไปนอกบ้านได้อย่างสบายใจมากขึ้นค่ะแต่ที่สำคัญยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆเช่นเดิมค่ะนอกจากคำถาม 5 ข้อนี้แล้วนะคะยังมีข้อมูลที่น่าสนใจจากศาสตราจารย์นายแพทย์ยงผู้วรวรรณที่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ NBT รวมใจสู้ภัยโควิด -19 ค่ะเรื่องความหวังของคนไทยกับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ในช่วงหนึ่งซึ่งมีคำถามว่าเราควรจะฉีดวัคซีนหรือไม่คุณหมอได้แนะนำว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องตัดสินใจเองค่ะว่าถ้าหากมีการติดเชื้อแล้วเปอร์เซ็นต์อาการรุนแรงของเราเนี่ยมากน้อยเพียงใดนะคะแล้วถ้าติดเชื้อแล้วมีโอกาสปอดบวมหรือว่าเสียชีวิตมากน้อยแค่ไหนค่ะโดยนะคะถ้าเราเป็นคนอายุ20ปีค่ะโอกาสเสียชีวิตจะอยู่ที่1ต่อ 1,000 ถึง 10,000 คนแต่ถ้าอายุตั้งแต่50ปีขึ้นไปโอกาสจะเสียชีวิตอยู่ที่ 1% ค่ะอายุ60ปีขึ้นไปโอกาสเสียชีวิตจะอยู่ที่ 3-4% และถ้าเราอายุตั้งแต่70ปีขึ้นไปโอกาสเสียชีวิตอยู่ที่ 10% ค่ะและคนที่อายุ80ปีขึ้นไปโอกาสที่จะเสียชีวิตมากถึง 20% เลยทีเดียวค่ะรวมถึงจะต้องพิจารณาว่าเรามีโรคประจำตัวหรือไม่นะคะและต้องพิจารณาความเสี่ยงในการรับเชื้อว่ามีมากน้อยแค่ไหนร่วมด้วยค่ะเช่นคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกลมากๆโอกาสที่จะติดเชื้อก็มีน้อยกว่าค่ะก็จัดลำดับตัวเองในการฉีดวัคซีนให้อยู่ลำดับหลังๆนะคะแล้วให้คนอื่นเนี่ยฉีดไปก่อนค่ะแต่ถ้ามีความเสี่ยงในการรับเชื้อมากแล้วมีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วเนี่ยมีอาการรุนแรงมากถ้าเป็นแบบนี้ก็ควรจะฉีดวัคซีนก่อนค่ะทั้งนี้นะคะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจค่ะว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดโดยจะต้องพิจารณาตามความเสี่ยงของแต่ละบุคคลแต่ถ้าหากเราจะต้องคิดแทนครอบครัวนะคะเราสามารถเลือกได้เช่นกันค่ะว่าเราจะให้ผู้สูงอายุภายในบ้านฉีดก่อนหรือจะให้กลุ่มที่แพร่เชื้อง่ายฉีดก่อนเช่นคนในวัยทำงานที่ยังแข็งแรงอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นคนนำเชื้อจากข้างนอกมาติดคนในบ้านค่ะสรุปนะคะกับคำถามที่ว่าผู้สูงอายุควรฉีดวัคซีนหรือไม่คำตอบก็คือควรค่ะเพราะการพัฒนาวัคซีนมาจนถึงปัจจุบันนี้มีหลักฐานอย่างชัดเจนค่ะว่าสามารถลดความรุนแรงของโรคและลดอัตราการตายได้เพราะการฉีดวัคซีนในกลุ่มคนวัยทำงานยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่าจะลดการแพร่กระจายได้ซึ่งคนวัยทำงานนี้บางคนอาจติดเชื้อมาแบบไม่แสดงอาการก็เป็นได้ค่ะจึงเป็นเหตุให้กลุ่มผู้สูงอายุนี้นะคะควรฉีดวัคซีนเพื่อไม่ให้ป่วยและเสียชีวิตค่ะอีกทั้งการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นการป้องกันจากภายในค่ะเมื่อฉีดวัคซีนแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันหากได้รับเชื้อร่างกายจะมีสิ่งเข้าไปต่อสู้ค่ะแต่ทั้งนี้การป้องกันภายนอกไม่ให้เชื้อเข้าร่างกายก็ยังมีความสำคัญอยู่ฉะนั้นเมื่อออกจากบ้านอย่าลืมค่ะยังคงต้องใส่หน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆและเว้นระยะห่างทางสังคมด้วยนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆค่ะสวัสดีค่ะ